วิชานี้ซะบ้างเอาสิถ้าคิดว่าได้มามึงรู้จักวิชากูบ้างเสือขยุ่มแปะเว้ยวิชาแมวเหรอโอ้โหเฮ้ยเอาวิชาแมวมาสู้กับกูเหรอเป็นไงบ้างไม่เท่าไรหรอกเว้ยหวงไฟหงถ้าแน่จริงเนี่ยมาไม่ต้องท้อหรอกไม่ตายไปสักข้างหนึ่งหรอกวันนี้มึงเจอตีนแมวโอ้เล่นพุงกะทิเหรอฮะอ๋อเป็นไงเป็นไงวิชาแมวจะมาสู้วิชาเสือเพี้ยนหน้าท้องแล้วก็การขอบเป็นไงมึงวิชาอะไรแล้ววิชางูต้องเอางูมาฉกกูเหรอเอางูมาฉกเสืออย่างกูเหรอช่วยถีบตูดกูอีกมึงนั่นถีบตูดเหรอมาแล้วแมวแล้วเดี๋ยวแมวเดี๋ยวงูโอ้ยโอ้โหเฮ้ยมึงมาแบบไหนวะแอนเดอร์สินไม่รับจ่ายหรอกเบา